วันนี้พวกเราก็มาอยู่กันที่วิทยาลัยเทคนิค101กันนะครับและในวันนี้นะครับพวกเราจะมาศึกษาเกี่ยวกับการจัดการชั้นเรียนนะครับของแผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์วิทยาลัยเทคนิค101กันนะครับว่าอาจารย์ที่นี่เขาจะมีการจัดการชั้นเรียนกันยังไงนะครับและมีความน่าสนใจตรงไหนนะครับตามพวกเรามาเลยนะครับชีวิตเธอเป็นเช่นไรเธอจะมีฉันเข้าใจเธอเสมอบนถนนหนทางที่แสนไกลอย่าไปไว้วันฉันอยู่ตรงนี้ไม่ไกลแม้เธอล้มพลังพลาดอะไรยังไงแต่ฉันก็พร้อมจะยอมอภัยอุปสรรคก็ให้รักบ้านเกิดจงมั่นใจเธอฉันแน่นจะไม่ไปไหนสิ่งต่างๆให้มันแล้วไปเธอให้รักบ้านเกิดท่ามกลางเรื่องราวที่วุ่นวายอย่าไปฟังเสียงคนอีก100,000เธอแค่ฟังฉันที่ฟังเธอเสมอบนถนนหนทางที่แสนไกลอย่าไปไว้วันฉันอยู่ตรงนี้ไม่ไกลแม้เธอล้มพลังพลาดอะไรยังไงและตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าแผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์แล้วนะครับเราจะมาดูกันว่านะครับที่นี่มีการจัดการชั้นเรียนกันยังไงนะครับเดินตามมาเลยครับวันเวลาที่คอยเปลี่ยนแปลงต้องเจอปัญหาเข้ามาไม่เคยหยุดบนเส้นทางที่ดูสับสนเส้นทางที่เดินเลิกไปเพราะใจบอกเลิกไปเพราะใจและตอนนี้นะครับผมก็ได้อยู่กับอาจารย์วชิรชตะเกษดาสลมพึ่งนะครับอาจารย์ประจำวิชาอิเล็กทรอนิกส์นะครับของแผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์วิทยาลัยเทคนิค101ซึ่งอาจารย์จะเป็นผู้ที่จะมาให้ความรู้ในเรื่องของการจัดการชั้นเรียนนะครับก็ขอสวัสดีอาจารย์ครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องเรียนถามอาจารย์ก่อนเลยนะครับว่าอาจารย์มาสอนอยู่ที่นี่กี่ปีแล้วครับผมเข้ามาสอนอยู่วิทยาลัยเทคนิค101ตั้งแต่วันที่1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2549 จนถึงปัจจุบันก็น่าจะประมาณ6 ปีเศษจะครบ7 ปีก็วันที่1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2556 นี่แหละครับก็ขอถามคำถามแรกเลยแล้วกันนะครับในการจัดการเรียนการสอนแต่ละครั้งนี้นะครับอาจารย์มีการเตรียมการสอนอย่างไรบ้างครับในการจัดการเรียนการสอนในแต่ละรายวิชาซึ่งมีเนื้อหาของแต่ละวิชาที่ไม่เหมือนกันบางห้องเรียนหรือการจัดชั้นเรียนก็ต้องมีการจัดเตรียมแผนการสอนทุกรายวิชาขึ้นอยู่กับสภาพแต่ละรายวิชาว่าเป็นทฤษฎีหรือเป็นปฏิบัติถ้าเป็นปฏิบัติเราจะเน้นในส่วนของปฏิบัติก็เป็นห้องทดลองแต่ถ้าเป็นทฤษฎีหรือเป็นส่วนของทฤษฎีมากกว่าปฏิบัติในชั่วโมงของทฤษฎีเราก็จะเน้นรวมก็คือทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นแยกกลุ่ม1 กลุ่ม 2ในรวมทฤษฎีก่อนปฏิบัติค่อยแยกเป็นอีกกลุ่มหนึ่งในการจัดเตรียมแผนการสอนก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าในวันนั้นหรือชั่วโมงสอนนั้นเราจะสอนชั่วโมงของทฤษฎีหรือปฏิบัติเราจะมองตามแผนการสอนที่เราจัดไว้เบื้องต้นแล้วก็ส่วนของแผนการสอนที่จัดเตรียมก็มีการปรับเปลี่ยนตามสภาพ
ตามสภาพเราพอที่จะทราบนะครับตามสภาพคืออะไร1สภาพห้องเรียน2สภาพนักเรียนคำว่าสภาพห้องเรียนก็คือห้องที่มันเป็นห้องทดลองห้องแลบตัวนี้ในส่วนนี้เราจะจัดเตรียมในส่วนของเครื่องมือในการจัดเตรียมก็อาจจะเป็นการปรับแบ่งกลุ่มแบ่งอะไรให้เรียบร้อย2ตามสภาพของนักเรียนสภาพของนักเรียนคือ1เมื่อมีการเรียนที่มันเป็นการแยกกลุ่มระหว่างกลุ่ม1กลุ่ม2ในระดับ1ชั้นมันก็จะลดของปริมาณของนักเรียนลงอาจจะ1:20หรือ1:15อย่างนี้ถ้า1:20ปริมาณนักเรียนก็จะมากนิดนึงขึ้นมาก็จะจัดกลุ่มขึ้นตามนั้นถ้าลดลงมาเป็น1:15ในจำนวน1ครู1คนนักเรียน15คนก็จะมีการจัดแยกออกมาเป็นกลุ่มซอยย่อยออกมามันก็จะจัดการเรียนการสอนได้ง่ายกว่าในรูปแบบนั้นแล้วอาจารย์มีแนวคิดหรือว่ารูปแบบเทคนิคการจัดการเรียนยังไงบ้างครับสำหรับแนวคิดหรือเทคนิคในสภาพปัจจุบันของเราก็เทคโนโลยีเป็นตัวช่วยในการจัดการเรียนการสอนเป็นส่วนมากเพราะว่าเขาเน้นที่ตัวนักเรียนในการจัดการเรียนการสอนใช่ไหมครับเพราะว่านักเรียนเป็นศูนย์กลางอะไรก็ง่ายครับส่วนนี้ในการจัดก็คือ1ถ้านักเรียนเข้ามาในสภาพที่เป็นปัจจุบันหรือเข้าเรียนตามปกติมันก็จะง่ายในการจัดการเรียนการสอนเพราะว่าแบบแผนที่เราวางไว้ไม่มีการเคลื่อนไม่มีการปรับเปลี่ยนไปมันก็จะง่ายเพราะว่านักเรียนที่เข้ามาก็เข้าเรียนตามระบบระเบียบ1เตรียมที่เราเตรียมก็คือมีการบ้าน2มีแบบฝึกหัดก่อนเรียน3แบบทดสอบหลังเรียนในส่วนนี้ในการจัดเตรียมเราก็จะเช็คดูตามกลุ่มของนักเรียนที่ในการจัดการเรียนว่ามันทำการบ้านมาไหมได้ทำการบ้านมาไหมหรือทำแบบฝึกหัดหลังเรียนแล้วเป็นยังไงแบบฝึกหัดก่อนเรียนเป็นยังไงเราก็จะปรับเปลี่ยนตามแนวความคิดตรงนั้นของนักเรียนในแต่ละวันจะเป็นในลักษณะนี้สาเหตุที่อาจารย์มีการจัดการเรียนการสอนแบบดังกล่าวมาจากอะไรครับก็ต้องย้อนกลับไปดูเมื่อเช้านะครับในการเรียนการสอนในสภาพ1ผมมองเลยครับว่าสภาพห้องเรียน2สภาพผู้เรียนเหมือนเดิมเพราะว่า1สภาพห้องเรียนที่เราจัดการเรียนการสอนแบบนี้มันเป็นกลุ่มของวิชาเรียนด้วยเมื่อวิชาเรียนเขาฟิกออกมาว่าเป็นวิชาวงจรเกี่ยวกับปฏิบัติส่วนมากเราจะเน้นปฏิบัติก็คือจะมีการปฏิบัติการทดสอบการทดลองในห้องทดลองในส่วนของวิชาวงจรอิเล็กทรอนิกส์ของเราก็มีการใช้งานเกี่ยวกับเครื่องไม้เครื่องมือเป็นพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ครีมหัวแรงพวกนี้ในการจัดห้องเรียนเราต้องเน้นว่า1สภาพห้องเรียนในการที่ใช้ในการห้องปฏิบัติห้องทดลองมันเหมาะไหมอากาศถ่ายเทไหมห้องมันโล่งไหมเมื่อมันจัดห้องเรียนในรูปแบบของการห้องทดลองถ้าเป็นห้องแอร์มันไม่สามารถทำได้เพราะอะไรครับ1ควันตะกั่วถูกไหมครับ2ความร้อนของหัวแรงพวกนี้มันมีผลทั้ง2รูปแบบฉะนั้นแล้วการจัดห้องเรียนในรูปแบบที่เป็นห้องโล่งในการจัดในการทดสอบทดลองปฏิบัติมันจะแตกต่างเพราะว่านักเรียนมีการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มอาจจะมีการทำงานการช่วยกันในการจับอุปกรณ์ในการทำงานมันก็จะได้สภาพที่แตกต่างกันออกไปนี่คือรูปแบบการจัดห้องเรียนในรูปแบบของปฏิบัติครับผมเมื่อเช้าอาจารย์มีวิธีจัดการกับเด็กนักเรียนที่มีปัญหาอย่างเช่นเข้าเรียนสายหรือว่าแต่งกายไม่เรียบร้อยหรือว่าไม่เข้าเรียนอย่างไรบ้างครับตัวอย่างก็มีแล้วนะครับเมื่อกี้นี้ล่าสุดก็คงจะได้ภาพไปเรียบร้อยแล้วส่วนของนักเรียนที่เข้าเรียนสายขาดเรียนแต่งกายไม่เรียบร้อยวิธีการจัดการก็จะใช้ระบบของส่วนกลางแล้วก็ส่วนตัวในรูปแบบของส่วนกลางก็จะเป็นคะแนนคุณธรรมจริยธรรมตัดคะแนนในส่วนนี้เขาให้มา30คะแนนเว้นแต่ว่าเราจะซอยย่อยให้เหลือมากน้อยเพียงใดยกตัวอย่างเช่นขาดเรียนเราจะหักกี่คะแนนมาสายกี่คะแนนแต่งกายไม่เรียบร้อยหักกี่คะแนนเอายกตัวอย่างวิชาของผมแล้วกันถ้าเป็นของผมขาดเรียนผมจะหัก3คะแนนทันทีโดยไม่ทราบสาเหตุสาย1คะแนนลาโดยมีเหตุจำเป็นก็คือเช็คให้ตามปกติครับการแต่งกายผมจะเริ่มตั้งแต่หัวจรดเท้าหัวก็คือผมไล่มาเลยครับจนถึงเท้าอย่างละ2คะแนนอย่างละ2คะแนนไม่ว่าจะเป็นผมยาวหนวดเข่าเสื้อผิดระเบียบเข็มขัดกางเกงถุงเท้ารองเท้าอย่างละ2คะแนนใครที่ทนไม่ได้ก็จะถึง30คะแนนนั่นคือเพดานของการตัดคะแนน30คะแนนมีโอกาสผ่านก็คือเข้ามาเรียนปกตินี่คือในส่วนของการแต่งกายส่วนของมาเรียนก็ตัดให้เรียบร้อยแล้วว่า3คะแนนก็คือขาดเรียนใช่ไหมครับในส่วนของมาสายนะครับมาสายคือสายยังไงสายก็คือ
ผมจะกำหนดเป็นคนเรียนจากส่วนกลางก็คือส่วนของเข้าแถวยกตัวอย่างเมื่อเช้ามีการทำกิจกรรมหน้าเสาธงพอมีการมอบรางวัลมีการเรียนยังไงก็คือ8 โมงครึ่งเมื่อเช้าเสร็จเรียบร้อย8 โมงครึ่งผมจะนับจาก8 โมงครึ่งที่เดินมาถึงนั่นประมาณ5 นาทีบวกไปเป็น8 โมง 35ถูกไหมครับแล้วผมจะนับเรียนไปอีก15 นาทีถ้ายังไม่เข้าแสดงว่าคนนั้นมาสายนะหลังจาก15 นาทีประมาณนี้ครับประโยชน์ที่อาจารย์และนักเรียนได้รับจากการจัดการชั้นเรียนดังกล่าวคืออะไรครับ 1. นักเรียนได้เรียนรู้งานจริงจากการปฏิบัติงานจริง 2. ได้ทำงานเป็นทีมร่วมกันเป็นกลุ่ม 3. ได้ทั้งทฤษฎีปฏิบัติในคาบเรียนที่มันเป็นคาบเรียนทฤษฎีด้วยคาบเรียนปฏิบัติด้วยเพราะเรียนอิเล็กทรอนิกส์คงทราบกันดีว่าไม่มีวิชาไหนที่มันเป็นทฤษฎีโดยตรงเพราะว่าจะมีการเสริมในปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นวิชาที่มีทฤษฎี 80% ปฏิบัติ 20% แต่อาจารย์ประจำรายวิชาก็รู้แล้วว่าต้องเน้นให้ได้ทั้งทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติให้ทราบในแนวปฏิบัติด้วยเพราะว่านักเรียนที่เข้าเรียนในอิเล็กทรอนิกส์ของเราก็ส่วนมากจบออกไป 80% ก็คือเป็นนักเรียนช่างถูกไหมครับก็ถ้าไม่มีความรู้ทางด้านช่างหรือการปฏิบัติก็คงจะสู้อะไรไม่ได้ฉะนั้นแล้วประโยชน์ที่ได้รับไม่ว่าจะเป็นครูหรือนักเรียนในส่วนนี้ก็เพราะว่าความเป็นกันเองระหว่างครูกับนักเรียนจะทำให้เรียนแล้วประสิทธิภาพเกิดประสิทธิผลมากที่สุดความรู้ได้จากการเรียนประสบการณ์ได้จากการทดลองเราก็คงจะจำไปใช้ได้ดีเหมือนกันสำหรับวันนี้นะครับเราก็ได้ความรู้แนวคิดและวิธีการต่างๆในการจัดการชั้นเรียนนะครับจากท่านอาจารย์วชิรชตะเกษดาสดมพฤกษ์นะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณอาจารย์วชิรชตะเกษดาเป็นอย่างสูงนะครับที่เสียสละเวลาให้ความรู้แก่เราในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานนักศึกษาครุศาสตร์อุตสาหกรรมสาขาวิชาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์และโทรคมนาคมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ